สบายดีทานผู้ชมเนาะขน่อยจะเห็ดอาหารอเมริกาเนาะจะเห็ดแซนด์วิชอเมริกากินมื้อนี้เนาะอาหารข้าวจีพี่น้องอย่าเห็ดแซนด์วิชกินเนาะ I make American food today เห็ดอาหารอเมริกาพี่น้องแซนด์วิชให้กินเบิ่งตอนเสาร์มื้อนี้เนาะตอนเสาร์มื้อนี้จะเห็ดอาหารแซนด์วิชให้พี่น้องเบิ่งเนาะอาหารแซนด์วิชอาหารเบาๆของอเมริกาขน่อยจะเห็ดกินในตอนเสาร์มื้อนี้กับลุงเล็กเนาะสบายดีทานผู้ชมขน่อยจะเห็ด อาหารอเมริกาให้กินก่อนแต่ว่าบ่เป็นแนวเดียวดอกเนาะหลายอย่างอาหารเขาก็ได้แต่ว่าอาหารอันนี้คนขน่อยมากเนาะขน่อยจะใส่ผักบัวสีเขียวเนาะใบผักบัวขน่อยบ่ใส่หัวมันI put green onion on top sandwich I like American food I like it I like very good I make sandwich today for my husband thank you for watching my friend on Facebook on YouTube everybody hello everybody hi I make American food today I eat a lot my Lao food but I want some American food ก็หน่อยจะเห็ด เซนด์วิชอาหารอเมริกาพี่น้องแซ่บคือกันเลยแซ่บคือกันกับอาหารลาวหั่นแหละเนาะก็หน่อยมักใส่แบบว่าเขาเจ้าใส่ซาเล็ดเนาะผักกาดแก้วเนาะเขาใส่แต่ว่าเขาหน่อยมักผักสลัดหน่อยจะใส่เนี่ยนี่เนาะหน่อยมากแบบนี้เนาะหน่อยมักสไตล์เนี่ยนี่ฟูดเนาะเป็นเด้พอแล้วอันนี้ข้าวจีก็หน่อยมักข้าวจีมีง่าอยู่ถึงปีกจักหน่อยเนาะมาใส่แซ่บเด้ก็หน่อยไปเก็ตขนมข้าวจีอันนี้มาใส่ก่อนก็หน่อยจะไอแฮมมาใส่เนาะก็หน่อยมักปีกแฮมก่อนจึงใส่ก็หน่อยมาใส่โลดปลาแปงสิเฮ็ดแซนด์วิชกินมื้อนี้เนาะสบายดีทานผู้ชมเอ้ยเบิ่งเด้ขนมบ่ใส่หลายดอกขนมจะใส่แฮมสีนก่อนเนาะภาษาลาวเฮาว่าสีนก่อนอันนี้ขนมต้องปีกก่อนให้มันหอมขนมจังมาใส่เนาะขนมสิเฮ็ดกินมื้อนี้เนาะพัวบ่มีพัวอยู่บ้านมื้อนี้พัวอยู่บ้านโอ๊ยโถหน่อยบนนี้ดอกอันนี้ก็มีดอกมีบกขาดคือมือเนาะบกขาดคือมือขน่อยต้องเอามือใส่มันจะขาดพี่น้องเลยวินอันย้อนแล้วก็เอาบาเดอร์ใส่ขน่อยโอไว้บาเดอร์ซื้อของเพิ่นเนาะขน่อยหยาดผิดพลาดเขาเจ้าอัดไว้ตัวนี้แสบเลยพี่น้องมันเนาะเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งเนาะให้พี่น้องเห็นลูกล้านเบิ่งเนาะมุงเล็กละมักอันนี้หมักหนามขาวๆนี่นะมันแสบแล้วมันแบเนตเนาะเอาใส่นี่ก่อนใส่บนนี่เจ้าโอเคใส่มันโบโอเลยมันตันเลยดิเอาใส่กันเลยพี่น้องอัดอะไรหนึ่งกันได้นี่มันสมได้พี่น้องสมนี่ใส่ลงเล็กก่อนใส่ละลายผักสลัดนี่หน่อยใส่เอาตัวดีใส่เนาะเอาใหญ่ๆเนาะจะ
ใหญ่ๆใส่เอาตัวนี้ทาก่อนซะน้ำทานี่จักสิแซ่บผักกะหล่ำใส่ผู้บ่มักก็บ่ใส่พี่น้องผักกะหล่ำก็นอนมักผักกะหล่ำนี่ผักสลัดมักเล่นผักหอมบัวผักบัวบานเฮาเนาะวีนออนยอนเพิ่นว่าใส่เอาน้ำอันนี้ใส่เลยก่อนอันนี้คงขนอยบ่มากลายไปได้อันนี้เนาะใส่แซนด์วิชกินมาเด้อพี่น้องมากินน้ำปลาแปงเด้อปลาแปงเฮ็ดแซนด์วิชกินมื้อนี้อาหารอเมริกาเนาะนี่แหละบ่แม่นมีแต่อย่างเดียวดอกพี่น้องหลายอย่างอาหารเขาเจ้าแต่ก็แซ่บคือกันหลายอย่างบ่มีแต่อย่างเดียวดอกปลาแปงเฮ็ดกินตัวนี้ปลาแปงมากหลายเฮ็ดให้ลุงเล็กอีกก่อนขอบใจเด้อพี่น้องผู้เบิ่งปลาแปงเฮ็ดแซนด์วิชขอบคุณขอบใจ Thank you so much I make American food but not enough a lot but I put a little bit my flavor ขนมบ่ใส่ตัวนี้ขนมสิเอาเองสิไปใส่อันนี้เนาะโอ้แซ่บหลายมื้อนี้เนาะเด้อ get ready ละตู่เอ้ยมากินได้พี่น้องเสิร์ฟมากินน้ำกันเด้อกินอาหารอเมริกาน้ำกันเด้อแม่แปลงเผ็ดบัวลายบัวใส่เครื่องลายเนาะแต่ว่าเครื่องใส่แฮมใส่สีนก่อนเนาะภาษาลาวเขาว่าสีนก่อนมากินน้ำกันตู่มาเข้ามาเอายับเข้ามากล่องเฮาบ่ได้อันบ่เห็นปานใดก็ขอโทษเด้อพี่น้องเอ้ยถ่ายรูปยังบ่ทันเป็นอยู่ หากจะออกให้พี่น้องเบิ่งพี่น้องส้มเบิ่งเนาะให้ได้เบิ่งตัวเองใจพี่น้องมากินน้ำกันสบายดีทานผู้ชมเชิญพี่น้องมากินข้าวน้ำกันเด้อลูกหลานที่เคยเห็นเนาะขนอยบ่ซื้อเพิ่นเนาะพี่น้องบ่ทุกคนสิหมู่กองอยู่ใน Facebook ขอบใจที่เบิ่งพวกพี่เจ้าอวยพรมาเชิญสบายดีอันนี้กินข้าวกับลุงเล็กก่อน กินแซนด์วิชพี่น้องกินอาหารอเมริกาลองเบิ่งเนาะแซ่บก็แซ่บคืออาหารลาวฮ้อนล่ะเนาะอาหารใดก็แซ่บอาหารหมู่บ่และอาหารพี่น้องหมู่อาหารพี่น้องคนเวียดนามบ่ได้พี่น้องแม็กพี่น้องได้ก็แล้วแต่เนาะแซ่บเบิดพี่น้องขนมมักเบิดอาหารเบิดทุกๆอาหารเนาะขอบคุณพระเจ้าตู่ขอบคุณพระเจ้าหน่อยขอบคุณพระเยซูขอบคุณพระเยซูที่ประทานอาหารตอนเช้าแก่พวกข้าพงจะกินจะเดิมก็ขอบคุณพระเยซูฉันอาหารทุกมื้อทุกค่ำพวกข้าพงจะกินจะเดิมนี่ก็ขอว่าเราเลี้ยงชีวิตจิตใจให้แข็งอยู่ในพระเยซูไปมาทางใดก็ขอมีความปลอดภัยกราบทูลขอด้วยความเชื่อไว้วางใจในองค์พระมหาเยซูเป็นเจ้าชาวนาซาเรตอาเมนมาเด้อพี่น้องท่านผู้ชมเอ้ยมาเด้อกินข้าวกับลุงเล็กก่อนมานี่ทานผู้ชมมาเด้อขอบคุณที่เบิ่งขน่อยเนาะอาหารมักที่สุดนั่นนี่อาหารมักแบบอาหารลาวเฮาคือกันแหละนี่แซนด์วิชเนาะพี่น้องเอ้ยตัวใดของข่อยนี่เด้ตัวใหญ่ๆเด้ของเจ้าข่อยสิกินกับกาแฟได้พี่น้อง9 โมงปลายแล้วเนาะนี่มาเด้อพี่น้องเอ้ยกินแลกแฟตeat leg fat with ปลาแปง everybody come enjoy leg fat and sandwich American food I like it thank you for watching แท้ป่ะเด้อพี่น้องเอ้ยทานผู้ชมเอ้ยnumber 1มันได้แฝจ้ะชาลาเขาว่าnumber 1เนาะnumber 1เนาะnumber 1แปลว่าดีที่สุดบ่คือทำจับแจ่วปลาแดงหั่นล่ะพี่น้องแซ่บจึงได้กินแล้วเบาๆบ่คือเฮากินข้าวนั่นล่ะกับนักโตเนาะกินอาหารอเมริกานี่เบาๆพุ่นละมื้อแรกพุ่นละบัดมื้อแรกพุ่นละมื้อแรกขอ
อบคุณพระเยซูมื้อนี้กินข้าวหอมพัวบ่ได้ไปการเนาะพับก็ได้เฮ็ดแซนด์วิชกินพี่น้องทานผสมพี่น้องเบิดทุกคนที่เห็นขน่อยใน Facebook นี่ขอบใจเด้อใน YouTube นี่ เป็นเอาไปปีกก่อนหอม ขน่อยมักปิ่งก่อนเพราะว่ามันมีงาน ตัวนี้บ่มีงานพี่น้องต่างกันแตกต่างกัน หอมกรอบ อืมนี่แหละเนาะเราเป็นลูกพระเจ้า ๆ เป็นลูกพระเยซูพระได้ก็คือกันพี่น้องมีข้าวปลาอาหาร ขอบคุณพระเจ้าเขาได้ดื่มได้กินนะเพิ่นแต่งมาให้เฮาภาษามาให้เฮาเนาะ มาแล้ว โลกนี้เพิ่นปั่นให้เฮาได้อยู่เฮาห้ามใจออกใส่เขาเสมอนี่กันแม่นเพิ่นเนาะ คันเฮาบ่มีห้ามใจเพิ่นบ่เอาหายเฮาก็แม่นเฮาตายไปแหละจะว่าขน่อยขอบคุณพระเยซูพี่น้องเอ้ยเพิ่นสร้างโลกขอบคุณพระเจ้ามันไม่อยู่ไม่กินจะเอาวาคาเฟ่จะเอากาแฟบ่หรือเอาน้ำซื่อ หนักซื่อก็ได้ ๆมันได้น้ำซื่อ จะได้ ๆก่อนมากกาแฟกินกับกินข้าวเช้าพี่น้อง ทุกมากก็กินในเด้กาแฟแต่เช้าพุ่นกินมื้อเทื่อกาแฟก็ได้ โอ้ยขอโทษ ดังเทื่อมันอยากกะพุ่นละ9:00 น 10:00 นกิ จุ น ดนี้ นี่ ก็แสบจังหนึ่งได้นี่เขาจีตัวเด็กแสบไปต่างอย่างแสบไปคนละแบบพี่น้องแบบแจวปลาแดกเขาแล้วเนาะกระแสบไปคนละอย่างหนึ่งพักกระแสบไปคนละอย่างเนาะปนป่าก่อยลาบกระแสบไปคนละอย่างอะไรคือกันเราเรื่องอาหารให้พี่น้องฟังเนาะพี่น้องเพื่อกันได้กินคือกันแต่ว่าต่างกันมากเนาะต่างคือที่มากร่างพี่น้องเพิ่นก็บ่มักเนาะขนาดนี้มาก อาหารทุกๆศาสตร์เนาะเพิ่นเฮ็ดแซ่บเบิดขอบคุณพระเยซูมีอยู่มีกินพี่น้องเอ้ยข้าวปลาอาหารอยากกินหยังก็ได้กินเพิ่นสร้างให้เฮาแล้วเฮาก็ไปเก็บมาตกแต่งกินเพื่อแห้งกับเพิ่นให้เฮาหอมงาม แพ้อันนี้ตุ่นคือไปบีกินคือได้หน่อยเนี่ยโอ้ตุ่นอะไรอย่างเนาะลุงเล็กทานผู้ชมลุงเล็กเนี่ยกินเขาจักยังได้หรอก ขอโทษ แสบลายเนาะ แซ่บยืมตัวว่าไปออกกล่องก็เลยมีประสบฟิตตัวแรก มันพอหยอกสิตัวลุงเล็กเนาะเอ้ย แซ่บดิ โอ้ยอยากให้พี่น้องกินน้ำเด้เนาะพี่น้องบ่ได้กินนะอยากให้กินน้ำเด้พี่น้องเอ้ย เจอหน่อยเด้อพี่น้องเด้อกินกันเด้อกินนัดมากินเด้อเป็นหาแซ่บเลยเด้มันเลยเบาลิ้นแซ่บลีหรอ ขอบคุณครับเจ้าบริปานมาเพชรใจได้จะมักเพชร บอสตัวนี้มันกินเผ็ดมันกับบ่ถือกันนะอาหารฝรั่ง ถือกันว่า บ่ ก็ไป ถือกันบ่คือกับ เป็น บ่ มิกซ์อันนี้มาปิดอัน บ่ นี้ กินกับบ่คือกับลาบกับก้อยเด้เบื่อเขากับปานใด สินกอดยังหอนได้ขนาดปิ่งต้นแหมได้เพิ่นในปาดใจโดดเนาะพี่น้องบางคนเพิ่นปาดใจโดดมันมาจากตลาดเพิ่นหน่อยปิ่งก่อนปิ่งมันหอมพี่น้องหอมง่าก่อนนี่จะกินเด้อ โอ้ แสบได้จนแสบอย่างหนึ่งเอง จะชิอยู่ล่ะว่า ไม่ได้ใช้เอาใส่อันใส่เองเลยปิ่งใบซอยใบนะ
อยากจะบ่กินเนี่ยมันเบิดมันบ่ มีก่อนบางใหญ่เลยดิ ก็บ่เบิดดอก คิดอิ่มนี่ก็ไป เป็น หอ บ่ บ อัน หอบ เว มัน ลา ดี อัน แล้ว เวลาเพิ่นอาจารย์เพิ่นเทศนาเพิ่นดาวปลา3โตะบ่ปลา2โตะเพิ่นบอกกินบ่เบิดเพิ่นบอกเวลาสองขอบคุณพระเยซูเนาะพี่น้องเนาะถ้าผู้ใดบ่ทันเชื่อพระเยซูก็ลองมาเด้อพี่น้องไปเฮ็ดไปโบกเบิ่งเด้ออยู่เสิเด้อแสวงเบิ่งเด้อพี่น้องแสวงหาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ลองก่อนพี่น้อง ลองมันคนบ่มาก็บ่เอาพี่น้อง คือหน่อยว่าไปเฮียนเบิ่งนี่โอ้ยเห็นแหละคือหน่อยนี่ขอบคุณพระเยซู ทีแรกตอนนั้นก็ลองบ่คือกันนะ เก็บอีกก็ลองเบิ่งแหละ มันบ่ลองก็บ่ฮู้ได้ ไปว่าตะกี้ก็ไปแล้วก็หนี่ไปมันบอก อืม หนี่ไปแล้ว อืม บ่ได้อ่านพี่น้องบ่ได้อ่านบ่เข้าใจ อืม ไปซื่อๆไปบ่ได้เข้าใจอีหยังบ่ได้อ่านบ่ได้ฟังเพิ่นอาจารย์ประเทศนาเพิ่นสิสอนเรื่องพระเยซูสร้างโลกนี่เนาะเพิ่นน่ะให้เฮาเบิดทุกสิ่งอย่างเพิ่นน่ะแต่ว่าขนอยบ่เข้าใจแต่แกว่าโอ้ยเฮ็ดเองกินเองโอ้ย ไปมาประทานให้ ไปสิมาประทานให้เฮ็ดเองเมื่อยบ่เมื่อยว่าจัดเนาะขนอยบอกจังซี่นะขนอยขอโทษพระเยซูขนอยผิดพลาดหลายพี่น้องเดี๋ยวนี้ขนอยหูแล้วขนอยญาติ อืม พี่น้องเอ้ย มันบ่มีแนวใดสิเกิดมาเองนะ ไปสอบแสวงหาเบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ยไปสอบแสวงหาเบิ่งเด้ออ่านเบิ่งแบบไบเบิลไปโบสถ์เนาะไปเจอเนาะ บ่พาว่าอ่านไปโบสถ์ออกไปหาโบสถ์ก่อน ไปโบสถ์แล้วก็ไปอ่านไปเฮียนเบิ่งพี่น้องแม่นแท้ได้ให้แต่อ่านเบิ่งคักๆแล้วฟังคักๆเบิ่งคือขนอยแต่ก่อนบ่ฮู้เนาะไปซื่อๆไปแล้วก็นี่ไปทางใหม่บ่เข้าใจพี่น้องบัดมีทุกอย่างลำบากหลายสิ่งหลายอย่างนะไม่เฮียดโอ้แม่นความเพิ่น แล้วครับเฮาก็ไปว่าอย่าให้หมู่เห็นหน้าซื่อๆนะบ่เข้าใจ พี่น้องอันขนอยขอบคุณพระเยซูเนาะพี่น้องก็มีอยู่แม่นว่าอาหารการกินเฮาเฮ็ดเองกินก็ได้แม่นบ่ตะกี้ขนอยเว้าแนวนั้นบ่แม่นเด้อพี่น้องเอ้ยเพื่อแห้งเฮานี่เพิ่นให้เฮาจึงเฮ็ดได้แม่นบ่จะสิมาเฮ็ดอาหารนี่จะบ่มีเหือแห้งก็เฮ็ดบ่ได้แม่นบ่ บ่ได้เลย เพิ่นบ่เสริมกำลังเจ้าเด้อขอบคุณพระเจ้าล่ะขนอยขอบคุณพระเยซูขอบคุณพี่น้องเนาะนักบาตรอาจารย์เพิ่นเฮียนก่อนเฮาได้ฮู้ก่อนขนอยเนาะเพิ่นสิสอนขนอยขอบคุณขอบใจเพิ่นนะคะขอพระเจ้าอวยพรให้เพิ่น ขอบใจพี่น้องคือกันที่ได้เบิ่ง ขอบใจพี่น้องที่ได้เบิ่งขนอยคือกันเด้อพี่น้องเอ้ยขนอยบอกให้พี่น้องพังเนาะความสุข ความสงคม อืม ทรงเฮา อืม ที่ไปกระสองบ่เห็นในใจเฮามีความสุข บอกบ่ถือกับพี่น้องคือขนอยเคยบอกมาแต่แหละคลิปเนาะไม่เชื่อพระเยซูนี่บ่ฮู้ว่าบ่ฮู้แต่ก่อนบ่เข้าใจอันนี้ก็เพิ่นอวยพรพี่น้องเอ้ยมีหยังก็พอได้กินได้ยาเฮาอยากกินหยังก็ได้กิน ขอบพระคุณเจ้าใจพี่น้องสิพังสนอยเบานะขน่อยสิเบาบ่แม่นอันนั้นดอกขน่อยสิเบาให้พี่น้องพังเนาะคันพี่น้องผู้ใดอันเห็นขน่อยเบานี่พี่น้องเอ้ยเชิญเด้อเชิญมาขน่อยยกมือพี่น้องทุกคนจะเห็นขน่อยอยู่ในYouTube นี่ให้ลองเบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ยไปเฮียนพระคัมภีร์สอกแสวงหาเบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ยขน่อยออกYouTube นี่ขน่อยจะบอกข่าวประเสริฐให้พี่น้องเนาะขน่อยเชิญพี่น้องขน่อยฮักพี่น้องเบิดทุกคนเนาะขอพี่น้องไปเฮียนไปหำไปสอกแสวงหาเบิ่งเด้อคันแล้วแต่พี่น้องดอกบ้าเพิ่นว่าบ่ผมเห็นเนาะพระเยซูเพิ่นว่าแต่ว่าขน่อยนี่สำคัญที่สุดมาหำมาเฮียนมาอันนี้เบิ่งแล้วพี่น้องแม่นแท้เด้อแต่ว่าป้าแป้งลุงเล็กออกอยู่ใน YouTube นี่อย่าบอกพี่น้องบอกข่าวประเสริฐพี่น้อง
ได้หูเรื่องพระเยซูพี่น้องมีสันติสุขพี่น้องมีความสุขผู้ใดมีความทุกข์ยากลำบากพี่น้องจิตใจเฮาหั้นนะอุกอังพี่น้องเสิร์นไปเหียนพระคัมภีร์สอกแสวงหาพระเยซูเด้อพี่น้องมีความสุขได้พี่น้องเอ้ยได้ความหลอดผลอีกเนาะขอบคุณพระเยซูตะกี้เขาหน่อยอยู่บ้านนอกบ้านนาอ่านหนังสือก็บ่เป็นพี่น้องจักสิเฮ็ดอีหยังสิเฮ็ดหยังบ่ฮู้อีหยังเด้อไปไกลบ่ไกลก็อ่านบ่เป็นบัดได้รับเอาพระเยซูแล้วโอ้พอได้พังได้พี่น้องอีหยังก็ได้พี่น้องก็มีความรักความแพงต่อกันหน่อยหลายขอบคุณพระเจ้าพี่น้องกิจเตียนเพิ่นก็อันมีความหักความแพงเขาได้พี่น้องหักแพงเฮาถ้าว่าผู้ที่เชื่อแท้เพิ่นหักเฮาจริงอีหลีพี่น้องเหมือนพระเยซูนั่นแหละ พระเยซูก็หักเฮาหลายคือลงมันตายเพื่อ คือ เฮา ลงมา เนาะ ตายแทนเพื่อเฮาเนาะ มาไทยเฮา ตายแทนบาปเฮาเด้อ แต่เดี๋ยวนี้ เพิ่ ก็ นจะ ได้ รู้อันคันจากอันนี้แล้วก็ไปเฮียนเบิ่งพี่น้อง เฮียน เพิ่นหน่อย ก่อ ว่าน เนาะ บ่คักปานใดดอกเพิ่นหน่อยบอกบ่คักบ่อันนี้ดอกไปเฮียนในไบเบิลพี่น้องพระเยซูจะเปิดให้เห็นลีรอพี่น้องเอ้ย แต่ว่ามันหาเฉพาะเพิ่นน่ะมันเคาะจะเปิดให้เพิ่นว่านะ แสวงหาเนาะเพิ่นว่าแสวงหา เฉพาะเฮาหาอยู่ได้เลยเด้ อืม ต้องเพาะอันยังคือกันของเฮาเพียงแต่เฮาบ่หามันสิไปเห็นบ่จะทำบ่ไปหาเลาะหามันสิเห็น อืม คือเกินมาบ้านคนเฮาบ่เคาะไปยืนอยู่ซื่อบ่มีเฮ็ดบ่เปิดให้ได้เฮาต้องได้ไปเคาะตู้เขามันสิเปิดให้ได้ขอบคุณพระเยซูเนาะให้ของผิดเฮา ขอบใจพี่น้องที่เบิ่งประแปลงลุงเล็กเบาเนาะเบาเรื่องพระเยซูนี่สร้างโลกนี้เพิ่นว่าบ่แม่นอันนั้นในไบเบิลเพิ่นบอกพี่น้อง อืม พระเยซูเพิ่นบอกเพิ่นอันนั้นบันทึกไว้เนาะเพิ่นบอก26เพิ่นบันทึกไว้อยู่ในไบเบิลให้พี่น้องได้ฮู้ได้เรียนเบิ่งไปเสาะแสวงหาเบิ่งเด้อพี่น้องลองเบิ่งเด้อพี่น้องจะพบสันติสุขนะ ขอบคุณท้ายพี่น้องเด้อ ความสุขะแล้วก็ไปเบิ่งอันนี้ปอกมันต่างกันเบิ่งนี่น่ะเดี๋ยวจังซี่ก็ไปอันบาพี่ดอกมาละขอบคุณพระเจ้า ขอบใจเด้อพี่น้องเด้อสิเบิ่งสิชม สบายดีพี่น้อง คลิปนี้ ขอบใจพี่น้องหลายๆ Thank you everybody for sing ปะแปง talk about Jesus create create everything food everything came from Jesus create Thank you so much Thank you everybody every language ขอบใจพี่น้องขอบใจเด้อพี่น้องเอ้ยปะแปงเฮียนบอกภาษาอังกฤษ คนบ่ถือกระแปให้ปะแปงนี่เด้อพี่น้องเอ้ยขอบใจหลายๆที่เบิ่งขน่อยเนาะหน่อยกินข้าวออกมาแตงให้พี่น้องได้ยินได้ฟังได้เห็นได้ยินเสียงขน่อยบอกข่าวประเสริฐของพระเยซูพี่น้องขอบใจหลายๆเด้อพี่น้องขอบใจหลายๆพี่น้องท่านผู้ชมเบิดทุกคน everybody thanks so much